มองให้ดีที่ผ่านมารัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็บอกว่าเอาอยู่แต่คราวนี้นะครับพอรัฐบาลของอุ้งอิงนาลีพิฆาตนะหรือว่านาลีพินาศตอนนี้เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมตอนนี้ภาคเหนือก็เกิดน้ำท่วมไปแล้วกำลังทยอยท่วมในภาคกลางซึ่งถือว่าอันตรายจนถึงขณะนี้รัฐบาลยังไม่ได้ขุดลอกห้วยหนองคลองบึงน้ำแม่น้ำทำให้โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมทั้งภาคเหนือภาคกลางนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงในกรุงเทพนะครับโดยเฉพาะนนทบุรีตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการประกาศให้ระวังอุทกภัยน้ำท่วมอย่างน้อย4 เขตพื้นที่แล้ว